สวัสดีครับนิยายเสียงเรื่องนี้มีลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์อะไรบางอย่างเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและผู้แต่งด้วยนะครับขอเชิญรับฟังกันอย่างมีความสุขทุกท่านขอบคุณมากๆครับบทที่12คุณหนูชิงชิงตัวจริงตัวปลอมเอี้ยนถงรีบมุ่งหน้าไปยังตำหนักรับแขกทันทีพอไปถึงที่หมายเขาก็พบว่าท่านพ่อและท่านแม่ได้ออกมาต้อนรับแขกคนสำคัญด้วยตนเองเห็นหน้าชายสูงวัยผมขาวแก้มตอบหนวดเขาสีเดียวกับสีผมเขาก็จำได้ทันทีว่าคนผู้นี้คืออดีตพ่อบ้านสกุลมู่พอเฉียนฟงเห็นเขาก็รีบพยักหน้าให้สาวงามที่พามาด้วยแล้วคนทั้งสองก็แสดงความเคารพอย่างนอบน้อมคารวะท่านอ่องน้อยเชิญท่านพ่อบ้านตามสบายเถิดกล่าวเสียงเรียบโดยไม่ฉายตาไปแลสตรีอีกนางท่านอ่องน้อยก็เดินไปหาพระบิดาพร้อมเอ่ยทักทายด้วยใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มท่านพ่อกลับมาจากวังหลวงตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เห็นมีใครบอกข้าเลยข้าเพิ่งมาถึงเมื่อคู่มาถึงแม่เจ้าก็บอกข้าว่าครอบครัวของเรามีแขกคนสำคัญท่านอ๋องเฉินถงฝูเอ่ยด้วยน้ำเสียงเนิบๆกับบุตรชายจากนั้นก็หันไปสนทนากับเฉียนฟงอดีตบ่าวรับใช้บ้านสกุลมู่เห็นว่ามีเรื่องสำคัญเรื่องอะไรหรือท่านพ่อบ้านเรียนท่านอ๋องพระชายาทรงทราบข่าวว่าคุณหนูชิงชิงยังมีชีวิตอยู่จึงให้คนมาตามข้าและคุณหนูชิงชิงเข้ามาพบขอรับเฉียนฟงกล่าวอย่างฉาดฉานก่อนจะผายมือไปยังหญิงสาวหน้าตาดีที่เขาพามาด้วยนี่คือคุณหนูชิงชิงที่พระชายาต้องการพบขอรับทุกสายตาจับจ้องไปยังสตรีร่างเล็กซึ่งมีรูปร่างงดงามปานภาพวาดพระชายาหลิงฮวามองหญิงสาวตรงหน้าอย่างให้ความสนใจนี่หรือชิงชิงเจ้าช่างงดงามยิ่งนักขอพระทัยพระชายาหญิงสาวเอ่ยอย่างอ่อนหวานไม่วายปลายตาไปมองอย่างท่านอ๋องน้อยที่เอาแต่นั่งหน้านิ้วคิ้วขมวดเรื่องเป็นมายังไงเหตุใดชิงชิงถึงอยู่กับเจ้าได้นางเสียชีวิตไปแล้วไม่ใช่หรือเป็นท่านอ๋องเฉินถงฝูที่เอ่ยถามเองเพราะตอนที่เกิดเหตุได้มีรายงานเข้ามาว่าทุกคนในบ้านสกุลมู่ถูกไฟคลอกเสียชีวิตทั้งหมดซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าแปลกยิ่งนักต่อให้เพลิงไหม้ยังไงก็ต้องมีผู้เหลือรอดชีวิตบ้างทำไมทุกคนในบ้านถึงได้หลับกันหมดแม้จะมีข้อสงสัยแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมอดไหม้ไปกับกองเพลิงทั้งหมดเรียนท่านอ๋องตอนที่เกิดเหตุไฟลุกโหมเผาบ้านทั้งหลังราวกับทะเลเพลิงข้าได้หนีตายเอาชีวิตรอดระหว่างที่หลบหนีข้าน้อยพบคุณหนูโดยบังเอิญตอนนั้นคุณหนูหลับไม่ได้สติข้าน้อยจึงพานางออกมาได้ขอรับเฉียนฟงกล่าวไปตามจริงต่อจากนั้นเล่าหลังจากที่หนีตายมาได้ข้าน้อยก็พาคุณหนูเล่ร่อนไปเรื่อยๆเพราะคุณหนูไม่มีใครดูแลข้าน้อยจึงให้นางเรียกข้าว่าท่านพ่อตลอดหลายปีที่ผ่านมาข้าและคุณหนูลำบากตากตามมาด้วยกันมากมายเหลือเกินเพราะพระชายาส่งคนมาตามตัวข้าจึงรีบพาคุณหนูมาที่วังบุรพาขอรับเอี้ยนถงที่ฟังคำโกหกของท่านพ่อบ้านมู่ได้แต่ทอดถอนหายใจเฉียนฟงพาชิงชิงไปขายหอคณิกาตั้งแต่สัปดาห์แรกด้วยซ้ำคนผู้นี้ช่างไม่มีความละอายต่อบาปเอาซะเลยถึงอย่างนั้นเขาก็ทนฟังคำโกหกทั้งนี้ก็เพื่อร้อยท่านแม่นมพาชิงชิงมาที่นี่หลายปีมานี่เจ้าคงลำบากมากเลยสินะชิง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 ไม่ลำบากเลยเจ้าค่ะได้ท่านพ่อบุญธรรมเลี้ยงดูเป็นอย่างดีชิงชิงจึงไม่ต้องไปเผชิญโลกกว้างเพียงลำพังหญิงสาวกล่าวอย่างซาบซึ้งใจซึ่งเอี้ยนถงที่ได้รับฟังก็ทอดถอนหายใจออกมาอีกเป็นอะไรไปเอี้ยนถงเจ้าเอาแต่ทอดถอนหายใจครั้งแล้วครั้งเล่าเป็นท่านอ๋องเฉินถงฝูที่เอ่ยถามบุตรชายอย่างสงสัยเพราะดูออกว่าเอี้ยนถงดูจะไม่พอใจบางอย่างข้าทนฟังคำโกหกไม่ได้นะสิชายหนุ่มเอ่ยออกไปตามตรงเอี้ยนถงเจ้าพูดอะไรออกมาเสียมารยาทจริงพระชายาหลิงฮวาอดปรามลูกชายไม่ได้แทนที่ลูกชายของพระนางจะดีใจที่ได้พบคู่มั่นแต่กลับแสดงความไม่พอใจออกมาอย่างชัดเจนเสียนี่ท่านแม่คงไม่รู้ว่าพ่อบ้านมู่ไม่ได้เลี้ยงดูชิงชิงอย่างที่กล่าวอ้างและสตรีที่อยู่ตรงหน้าก็ไม่ใช่น้องชิงชิงพอท่านอ๋องน้อยเอ่ยออกมาเช่นนั้นทั้งเฉียนฟงและสตรีที่พามาด้วยก็หน้าซีดเผือดแต่คนทั้งสองก็ปรับสีหน้าให้เป็นปกติโดยไวท่านพ่อบ้านย่อมต้องรู้สิว่าการแอบอ้างเรื่องเท็จกับเชื้อพระวงศ์โทษสูงสุดถึงก็ถูกตัดหัวใครจะกล้าเอาชีวิตมาเสี่ยงเล่าเอี้ยนถงท่านอ๋องเฉินถงฝูเอ่ยขึ้นท่านพ่อสำหรับคนโฉดเขาเบาปัญญาและไร้คุณธรรมปรารถนาความสุขสบายย่อมทำได้ทุกสิ่ง
เอี้ยนถงเอ่ยเสียงเย็นท่านอ๋องน้อยกล่าวแรงเกินไปตรงหน้าท่านคือคุณหนูชิงชิงจริงๆหากท่านอ๋องน้อยไม่เชื่อก็ให้ใครไปสืบดูก็ได้เอี้ยนถงยิ้มมุมปากข้าไม่เคยกล่าวหาใครโดยปราศจากหลักฐานว่าแต่เจ้าเถอะบอกว่าสตรีนางนี้คือคุณหนูชิงชิงแล้วไหนล่ะหลักฐานก็คือคุณหนูอย่างไรเล่าท่านอ๋องน้อยพระชายาหากท่านทั้งสามสงสัยเรื่องอะไรก็สามารถถามนางได้ทุกเรื่องเพราะเตรียมการมาอย่างดีเฉียนฟงจึงยกเรื่องนี้ให้กับชิงชิงลูกสาวที่เกิดจากอดีตภรรยาเป็นผู้จัดการท่านอ๋องเฉินถงฝูมองหน้าพระชายาแล้วเอี้ยนถงก็เอ่ยขึ้นข้าจัดการเองหลังจากเกิดเหตุทำไมเจ้าถึงไม่พาชิงชิงมาที่วังบุรพาในเมื่อเจ้าก็รู้ดีว่าน้องชิงชิงคือคู่หมั่นของข้าที่ข้าน้อยไม่ได้พาคุณหนูมาที่นี่เพราะตอนนั้นข้าน้อยไม่ทันได้คิดเรื่องนี้ทุกอย่างมันฉุกละหุกไปหมดเช่นนั้นเจ้าช่วยตอบข้าทีเถิดว่าเด็กหญิงที่เจ้านำไปขายที่หอบุภาสวรรค์นั้นเป็นใครพอถูกถามจี้ใจดำเฉียนฟวงก็ตอบไม่ได้ว่าอย่างไรเล่าเรื่องนี้ข้าน้อยไม่รู้เรื่องขอรับปังเสียงตบโต๊ะทำเอาเฉียนฟวงถึงก็สะดุ้งส่วนหญิงสาวนามชิงชิงรีบก้มหน้างดตัวสั่นด้วยความกลัวเหลวไหลเจ้าจะไม่รู้เรื่องนี้ได้อย่างไรในเมื่อเรื่องนี้ข้าตามสืบอยู่หลายปีหุ้ยเหนียงที่หอบุภาสวรรค์เป็นคนบอกเองว่าเจ้านำคุณหนูชิงชิงไปขายที่นั่นอีกอย่างเจ้าจะพิสูจน์ให้ข้าเชื่อได้อย่างไรว่าสตรีนางนี้คือชิงชิงตัวจริงอย่างที่เรียนตั้งแต่ต้นเรื่องนี้ท่านอ๋องน้อยสามารถถามผู้คนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกับข้าได้บ้าสิหลักฐานเท็จพวกนี้ใครก็สร้างขึ้นมาได้ท่านอ๋องน้อยกล่าวอย่างหงุดหงิดหัวเสียเอี้ยนถงแม่ว่าเจ้าควรใจเย็นก่อนท่านแม่หากเป็นเรื่องจริงข้าย่อมใจเย็นแน่นอนเฉียนฟงพาใครก็ไม่รู้มาสวมรอยแอบอ้างเป็นน้องชิงชิงซึ่งเรื่องนี้ข้าทนไม่ได้เจ้ามั่นใจได้อย่างไรว่าแม่นางตรงหน้านี้ไม่ใช่ชิงชิงข่าวนี้เป็นท่านอ๋องเฉินถงฝูเป็นผู้เอ่ยถามบ้างเพราะว่าชิงชิงตัวจริงอยู่ที่วังบุรพาของเรานะสิอะไรนะพระชายาหลิงฮวานิ้วหน้าท่านแม่เองก็เคยพบนางเพียงแต่ท่านแม่ไม่รู้เท่านั้นว่าเป็นนางเพราะเอ่ยถึงคู่มั่นสาวใบหน้าของท่านอ๋องน้อยก็อ่อนโยนอย่างเห็นได้ชัดแล้วตอนนี้นางอยู่ไหนล่ะท่านอ๋องเฉินถงฝูเอ่ยขึ้นเอี้ยนถงหันไปหาองครักษ์คนสนิทแค่พยักหน้าให้กันทั้งสองก็เข้าใจความหมายเป็นอย่างดีพาตัวนางเข้ามาได้เลยขอรับค้อมศีรษะรับคำสั่งแล้วองครักษ์ฟงเทียนก็เดินออกไปเพียงอึดใจเดียวเขาก็พาท่านแม่นมและชิงชิงก้าวเข้ามาในห้องซึ่งการปรากฏตัวของชิงชิงนั้นทำเอาพระชายาลิงฮวาและท่านอ๋องเฉินถงฝูถึงกับตกตะลึงส่วนท่านอ๋องน้อยไม่อาจจะละสายตาไปจากชิงชิงได้ซินเซียนพระชายาที่กำลังตกตะลึงถึงกับเรียกนามของสหายรักออกมาชิงชิงไม่พูดอะไรนอกจากเดินเข้าไปหาแล้วคารวะคนทั้งสามอย่างประหม่าแต่พอหันไปเจอเฉียนฟงชิงชิงก็หน้าซีดเผือดรีบขยับตัวไปยืนหลบหลังท่านแม่นมด้วยความกลัวทันทีมานี่สิชิงชิงท่านอ๋องน้อยเรียกแต่หญิงสาวก็รีบสายหน้าเป็นพลวันไม่ต้องกลัวไม่มีใครทำอะไรเจ้าได้มาให้ข้าเห็นหน้าเจ้าชัดๆหน่อยเถิดคราวนี้เป็นพระชายาหลิงฮวาที่ทรงเอ่ยเรียกหญิงสาวจึงจำต้องเดินเข้าไปหาอย่างไม่มีทางเลือกมานั่งตรงนี้ชิงชิงค้อมศีรษะให้อย่างนอบน้อมก่อนจะไปนั่งใกล้ๆพระชายาซึ่งนางก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับอดีตพ่อบ้านสกุลมู่ได้อีกคนผู้นี้จ้องหน้านางตาเขม็งซึ่งสายตาที่มองมานั้นสร้างความหวาดหวั่นให้กับชิงชิงอยู่ไม่น้อยจะเอายังไงล่ะทีนี้ลูกสาวของซินเซียนมีถึง2 คนท่านอ๋องเฉินถงฝูเอ่ยเสียงเครียดกับเรื่องน่าปวดหัวท่านพ่อดูก็รู้แล้วว่าใครคือลูกสาวของท่านน้าซินเซียนเอี้ยนถงเอ่ยด้วยหน้าตาขึงขังถึงเจ้าจะพูดอย่างนั้นแต่เราก็ต้องหาข้อพิสูจน์เรื่องนี้ให้ชัดเจนทั้งนี้ก็เพื่อให้ความยุติธรรมแก่ทั้ง2 ฝ่ายเจ้าพร้อมที่จะให้ชิงชิงที่เจ้าพามาพิสูจน์ตัวเองเรื่องนี้หรือไม่เฉียนฟงท่านอ๋องเฉินถงฝูหันไปถามอดีตพ่อบ้านสกุลมู่ชายผมขาวไม่ตอบแต่หันไปมองชิงชิงที่เขาพามาด้วยคุณหนูพร้อมพิสูจน์ตัวหรือไม่ข้าพร้อมนางกล่าวไม่เต็มเสียงเท่าไหร่ดีเลยเช่นนั้นเจ้าจงตามข้าไปที่ห้องเก็บภาพวาดกล่าวแค่นั้นท่านอ๋องเฉินถงฝูก็ลุกจากที่นั่งแล้วนำไปยังห้องเก็บภาพวาดทันทีชิงชิงจำต้องเดินตามท่านอ๋องไปอย่างไม่มีทางเลือกความกังวลประดังเข้ามาเมื่อต้องเผชิญหน้ากับความจริง
แต่ความรู้สึกนั้นก็ทุเลาเบาบางลงเมื่อท่านอ๋องน้อยเดินเคียงข้างนางไม่ต้องกลัวเจ้าไม่ได้เผชิญเรื่องนี้เพียงลำพังเจ้ายังมีข้าอยู่เคียงข้างตรงนี้หญิงสาวน้ำตาคลอเบ้าตาด้วยความซาบซึ้งขอบคุณท่านพี่เอี้ยถงผู้ที่ถูกเรียกว่าท่านพี่ถึงกับยิ้มกว้างนึกอยากจะคว้าตัวนางมาก่อนดื้อๆแต่เอี้ยถงก็ต้องอดใจไว้ยังก่อนยังไม่ใช่ตอนนี้รอให้ชิงได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นก่อนว่านางคือตัวจริงหลังจากนั้นเขาจะชื่นชมนางให้สาแก่ใจตามทุกคนมาในห้องเก็บภาพชิงก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจมากนักในห้องล้วนมีภาพวาดมากมายซึ่งแต่ละภาพนั้นล้วนเป็นฝีมือของจิตรกรระดับปรมาจารย์แค่เห็นนางก็รู้สึกหลงไหลยิ่งนักที่นี่เปรียบเสมือนแดนสวรรค์ของนางก็ไม่ปานเอาล่ะที่ข้าต้องพาชิงทั้งสองมาที่ห้องนี้ก็เพื่อที่จะพิสูจน์ข้อเท็จจริงว่าใครคือบุตรีของซินเซียนตัวจริงท่านอ๋องเฉินถงฝูเอ่ยเสียงดังฟังชัดเมื่อทุกคนอยู่พร้อมหน้าในห้องนี้มีรูปภาพมากมายข้าจึงอยากให้ชิงทั้งสองหยิบรูปวาดที่เป็นของบ้านสกุลมู่มาให้ข้าเชื่อว่าหากพวกเจ้าทั้งสองเคยอยู่บ้านสกุลมู่คงจะจำภาพวาดได้บ้างชิงมองหน้าท่านอ๋องน้อยแล้วเขาก็พยักหน้าให้ข้าก็ไม่รู้หรอกนะว่าภาพไหนที่เคยอยู่บ้านของเจ้าเรื่องนี้เจ้าต้องใช้ความจำของตัวเองแล้วล่ะชิงข้าจะลองดูเอาล่ะเชิญหลานชิงมาทางนี้ท่านอ๋องเฉินถงฝูเอ่ยเรียกแล้วสตรีทั้งสองนางก็เดินมาเผชิญหน้ากันใครจะเป็นผู้เริ่มก่อนดีพระชายาหลิงฮวาเอ่ยขึ้นบ้างเรียนท่านอ๋องขอให้คุณหนูชิงของข้าเป็นผู้เริ่มก่อนเถิดเฉียนฟงรีบบอกไม่ได้เพื่อความยุติธรรมพวกนางต้องเข้าไปเลือกรูปวาดพร้อมกันสิท่านอ๋องน้อยคุณหนูชิงที่อยู่กับท่านอยู่วังบุรพามานานเท่าไหร่ก็ไม่มีใครรู้ข้าเองก็ไม่รู้ว่าท่านรู้เห็นกับนางหรือเปล่าดังนั้นเพื่อความยุติธรรมท่านควรให้คุณหนูชิงของข้าเป็นผู้เริ่มก่อนสิบ้าชะมัดเอี้ยนถงสะบัดหัวเสียเอาเถอะเอี้ยนถงใครจะเลือกภาพวาดก่อนใครจะเลือกภาพวาดทีหลังก็ไม่มีผลอะไรพ่อเชื่อว่าความจริงก็คือความจริงท่านอ๋องอย่างเป็นกลางแล้วผายมือเชิญให้ชิงที่เฉียนฟงพามาได้เลือกภาพวาดก่อนในนี้มีภาพวาดของบ้านสกุลมู่อยู่หลายภาพเจ้าจงไปหยิบมาให้มากที่สุดเจ้าค่ะชิงที่เฉียนฟงพามาย่อตัวก่อนจะเดินเข้าไปดูรูปวาดนางพิจารณาดูภาพวาดแต่ละภาพอย่างละเอียดถี่ถ้วนใช้เวลาอยู่พักใหญ่นางก็หยิบภาพมา3 ภาพเอาล่ะถึงตาเจ้าเลือกแล้วชิงท่านอ๋องน้อยหันมากล่าวกับคุณของเขาชิงพยักหน้าแล้วเดินไปดูภาพวาดแต่ละภาพอย่างละเอียดแต่ก็ไม่มีภาพวาดภาพใดที่นางรู้สึกคุ้นตานางเลยนางจึงเดินวนเวียนดูภาพอีกครั้งแต่ก็ไม่พบภาพของบ้านสกุลมู่แล้วชิงก็เงยหน้าขึ้นไปเห็นภาพสตรีกำลังฝนน้ำหมึกแค่เห็นหญิงสาวก็ยิ้มกว้างเพราะเป็นภาพที่ทำให้นางรู้สึกอบอุ่นหัวใจเสียเหลือเกินนางจึงเลือกภาพนั้นมาเอาล่ะขอดูภาพที่เจ้าทั้งสองเลือกมาหน่อยทั้งสองต่างยื่นภาพให้ท่านอ๋องเฉินถงฝูแล้วถอยกลับมายืนที่เดิมชิงเหตุใดเจ้าจึงเลือก3 ภาพนี้เจ้าบอกที่มาของรูปได้หรือไม่ภาพทั้ง3ที่ชิงเลือกมานั้นล้วนแล้วแต่มีชื่อสกุลมู่เป็นผู้วาดทั้งสิ้นเรียนท่านอ๋องชิงแค่รู้สึกผูกพันกับรูปพวกนี้เท่านั้นหากตอบถึงเรื่องที่มาที่ไปของรูปชิงคงจำไม่ได้เพราะตอนนั้นข้ายังเด็กนักชิงที่เฉียนฟงพามาอย่างฉาฉานตอบได้ดีท่านอ๋องเฉินถงฝูยิ้มดวงตาพราวระยับจากนั้นเขาก็หันไปถามชิงอีกนางแล้วเจ้าล่ะเหตุใดเลือกภาพนี้เรียนท่านอ๋องท่านพ่อของข้าเป็นผู้วาดรูปนี้ส่วนสตรีในภาพคือท่านแม่ของข้าเองชิงตอบไปตามที่นางจำได้แม้ภาพวาดจะดูไม่เหมือนท่านแม่ของนางเลยแต่นางก็จำได้ดีว่าท่านพ่อเป็นผู้วาดภาพนี้ดีมากเจ้าตอบได้ดีมากท่านอ๋องเฉินถงฝูยิ้มกว้างอย่างถูกใจคนนั้นก็ดีคนนี้ก็ดีตกลงท่านพี่ได้คำตอบหรือยังว่าใครคือลูกสาวของซินเซียนตัวจริงพระชายาหลิงฮวาแย้งขึ้นเพราะทนดูมาพักใหญ่แต่ก็ยังไม่ได้คำตอบที่กระจ่างชัดใจเย็นสิพระชายาข้าได้คำตอบแล้วว่าใครคือหลานชิงตัวจริงท่านพี่ก็เฉลยสักทีสิพระชายาอดค้อนคมใส่สามีไม่ได้ก็อย่างที่ข้าบอกแต่แรกที่ห้องเก็บภาพแห่งนี้มีภาพวาดของสกุลมู่อยู่หลายภาพแต่ภาพที่ชิงหยิบมาทั้ง3 ภาพนั้นไม่ใช่ภาพวาดของสกุลมู่แต่อย่างใดได้ยินเช่นนั้น
เอี้ยนถงก็ยิ้มอย่างพึงพอใจผิดกับแม่นางชิงชิงที่เขียนฟงพามาแอบอ้างนางถึงกับหน้าซีดเผือดแต่นางก็ไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้นง่ายๆท่านอ๋องทุกภาพที่ข้าหยิบมานั้นล้วนมีชื่อของคนสกุลมู่เขียนติดเอาไว้เหตุใดท่านจึงบอกว่าภาพที่ข้าเลือกมาไม่ใช่ภาพวาดของสกุลมู่ล่ะเจ้าคะเพราะภาพทั้ง3ที่เจ้าหยิบมานั้นไม่ใช่ภาพวาดของบ้านสกุลมู่นะสิจิตรกรผู้วาดภาพนี้มีนามว่าอู่มู่คนผู้นี้ได้เป็นช่างศิลป์ที่วังหลวงซึ่งตอนนี้คนผู้นี้ได้มาเป็นแขกของวังบุรพาข้าเพิ่งเชิญเขามาจากวังหลวงเพื่อมาช่วยจัดหมวดหมู่ภาพวาดหายากส่วนภาพวาดที่ชิงเลือกมาเพียงภาพเดียวนั้นภาพนี้คือภาพของสกุลมู่จริงตอนนั้นข้าและพระชายาได้ไปที่บ้านสกุลมู่พอดีข้าเห็นว่าภาพวาดนี้สวยดีจึงได้ขอภาพวาดนี้มาไว้ดูเฉียนฟงหน้าซีดเผือดแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ยอมรับง่ายๆท่านอ๋องเรื่องภาพวาดไม่เป็นธรรมกับคุณหนูชิงแม้แต่น้อยพวกท่านอาจหาเรื่องกันแกล้งนางก็เป็นได้ข้าไม่มีความจำเป็นต้องทำอย่างนั้นแต่นี่เป็นหนทางที่ดีที่สุดที่จะคืนความยุติธรรมให้กับทายาทสกุลมู่ซึ่งเหลืออยู่เพียงคนเดียวท่านอ๋องเฉินถงฝูเอ่ยด้วยความเศร้าสลดใจแม้เหตุไฟไหม้จะผ่านไปหลายปีแล้วแต่พูดถึงเรื่องนี้คาใดก็ยังสร้างความเศร้าสะเทือนใจให้กับเขายิ่งนักท่านพ่อข้ามีวิธีพิสูจน์เรื่องนี้เอี้ยนถงเอ่ยขึ้นวิธีอะไรท่านแม่จำได้หรือไม่ว่าน้องชิงมีปานแดงบริเวณเอวซึ่งเรื่องนี้พิสูจน์ได้ไม่ยากเลยจริงด้วยแม่ลืมเรื่องนี้ไปเลยแม่จำได้ตอนที่ชิงพลัดตกน้ำยังคุยกับซินเซียนเลยว่ารอยแดงที่เอวชิงนั้นคืออะไรแล้วข้าก็ได้คำตอบว่านั่นคือปานแดงที่ติดตัวชิงมาตั้งแต่กำเนิดพระชายาเอ่ยพร้อมรอยยิ้มพางมองไปยังเขียนฟงเรื่องนี้คงใช้พิสูจน์ได้สินะท่านพ่อบ้านเรื่องปานนั้นโตขึ้นก็อาจจะจางหายไปเองได้เหลวไหลปานแดงเด่นชัดขนาดนั้นจะจางหายไปเองได้อย่างไรคราวนี้เอี้ยนถงแย้งขึ้นเอาล่ะเรื่องนี้ข้าจะให้ท่านแม่กับท่านแม่นงเป็นผู้พิสูจน์เฉียนฟงหันมามองหน้าหญิงสาวที่เขาพามาด้วยเห็นชิงทำหน้าเหมือนจะร้องไห้เขาก็ได้แต่จ้องมองตาเขม็งท่านพ่อข้าคิดว่าเรื่องนี้มาถึงนี่แล้วจะถอนตัวง่ายๆได้อย่างไรเจ้าไม่อยากสุขสบายหรือเฉียนฟงเอ่ยพอได้ยินกัน2 คนเอาล่ะเจ้า2 คนตามข้าไปห้องด้านนู้นพวกเจ้าก็ตามข้ามาด้วยพระชายาหลิงฮวาสั่งเสียงเฉียบจากนั้นพระนางก็เดินนำไปยังห้องที่รับหูรับตาผู้คนเมื่อกันผู้ไม่เกี่ยวข้องออกไปและในห้องมีแต่ผู้หญิงด้วยกันแล้วพระชายาก็มีรับสั่งให้สตรีทั้ง2 นางถอดเสื้อออกทันทีชิงทำตามอย่างว่าง่ายแม้จะอับอายที่ต้องทำเช่นนั้นแต่นางก็ไม่อาจขัดคำสั่งได้พอพระชายาหลิงฮวาเห็นรอยแผลเป็นที่บริเวณหัวไหล่ก็นิ่วหน้าแผลเป็นขนาดนี้เจ้าไปโดนอะไรมาหรือเรียนพระชายาตอนที่เกิดไฟไหม้ที่บ้านครั้งนั้นข้าถูกไฟลวกเจ้าค่ะชิงรายงานไปตามจริงซึ่งคำตอบนี้ส่งผลให้กระบอกตาของพระชายาหลิงฮวาสั่นระลิกไหนหันหลังสิชิงทำตามโดยดีแล้วพระชายาก็เห็นปานแดงเด่นชัดที่บริเวณเอวของหญิงสาวแค่เห็นพระชายาหลิงฮวาก็ยิ้มทั้งน้ำตาจากนั้นพระชายาก็หันมาสนใจสตรีอีกนางหนึ่งถึงตาเจ้าแล้วชิงเอาแต่ยืนนิ่งไม่ทำตามซึ่งกริยานั้นสร้างความขุ่นใจให้พระชายาหลิงฮวายิ่งนักเจ้าย่อมรู้อยู่แก่ใจว่าอะไรเป็นอะไรข้าจะให้โอกาสเจ้าสักครั้งเจ้าจะสารภาพกับข้าหรือจะพิสูจน์ตัวเองพอพระชายาหลิงฮวาเอ่ยถามชิงที่เขียนฟงพามานั้นก็รีบคุกเข่าลงกับพื้นน้ำตานองหน้าขอพระชายาเมตตาด้วยชิงทำไปเพราะท่านพ่อขอให้ข้าทำข้าต้องการตอบแทนบุญคุณที่ท่านพ่อเลี้ยงดูข้าถึงต้องทำเช่นนี้ชิงรีบสารภาพเรื่องนี้เจ้าต้องพูดกับท่านอ๋องเองแล้วล่ะใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วพานางไปพบท่านอ๋องสั่งแค่นั้นพระชายาก็พาชิงตัวจริงออกไปจากห้องเพื่อบอกความจริงให้ทุกคนรับรู้รวมทั้งเอาผิดกับผู้โกหกหลอกลวงขอบคุณทุกท่านนะครับที่ตามฟังจนจบขอความกรุณาอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์อะไรบางอย่างเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและผู้แต่งด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ